สวัสดีครับทุกคนเหมือนชื่อคลิปบอกครับผมซื้อนาฬิกามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่คลิป wish list เพิ่งลงไปไม่กี่สัปดาห์เองนะถามว่าจริงๆแล้วเป็นหนึ่งใน wish list ไหมก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมดูไว้เนี่ยแหละนะครับบังเอิญประจวบเหมาะกับพอดีมีคนโพสต์ขายพอดีแล้วผมก็แบบรู้สึกว่าชอบนะครับเราก็เลยซื้อมานะครับนี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาอวดนาฬิกากันแล้วกันนะต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกาเนาะเราซื้อเพราะว่าเราชอบแล้วเราก็อยากจะเก็บสะสมมันไว้ถามว่าผมซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรและรอให้มันราคาขึ้นไหมก็ไม่ใช่อีกอยู่ดีนะครับเพราะว่าด้วยเนเจอร์ของผมเนี่ยเวลาผมซื้ออะไรผมเป็นคนที่ซื้อมาใช้งานจริงๆแล้วก็ถือว่าเหมือนซื้อเก็บแล้วกันนะครับเก็บไปถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ใส่หรือเราไม่ได้ใช้ยังไงเราก็ค่อยหาโอกาสปล่อยต่อไปแล้วกันเนาะเป็นฟิลนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการในการซื้อนาฬิกาของผมก็คือซื้อมาใช้แล้วก็ซื้อมาแมทช์ลุคซื้อมาแต่งตัวฟิลนั้นนะครับนี่คือหลักการในการที่ผมซื้อนาฬิกามาใช้นะผมเอาให้ทุกคนดูก่อนนะครับไม่ได้อยู่ใน wish list เลยแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในอันที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็ค่อนข้าง timeless นะครับนี่ครับทุกคนมันคือ Rolex Explorer 1 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นภาษาของนักสะสมนาฬิกาเขาจะเรียกว่ารุ่นสวิสเดียวนะครับสวิส only อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี้ยมันมีแค่คำว่าสวิสเฉยๆนะครับต่างจากรุ่นอื่นๆที่มันอาจจะมีตามงกุฎ Rolex ข้างล่างแล้วก็เขียนว่า Swiss made นะครับแล้วก็มี Rolex นะอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อเรือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรือนนี้เนี่ยผมซื้อมาเป็นมือ2นะครับแล้วก็เรือนนี้เนี่ยจริงๆอายุมันประมาณ20กว่าปีแล้ว date of purchase มันเนี่ยก็คือปี 2000 นะก็ต้องบอกก่อนว่ารุ่น Swiss เดียวเนี่ยนะครับ Swiss only เนี่ยบนหน้าปัดเนี่ยผลิตแค่ปีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สะสม Rolex เนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าหน้าปัดเนี้ยที่เป็น Swiss เดียวเนี่ย1998 กับ 1999 นะเป็นปีเดียวที่เขาผลิตหน้านี้ออกมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Explorer 1 รุ่นใหม่เนี่ยข้างๆตรงขอบของตัวเบเซลด้านในเนี่ยผมไม่รู้มันเรียกเบเซลป่ะนะคือด้านขอบข้างๆแล้วนึงผมซูมให้ดูด้านข้างขอบของตัวนาฬิกาด้านในเนี่ยมันก็จะมีรอย engrave เยอะๆเลยนะที่เขียนว่า Rolex อยู่รอบเรือนเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีคำว่าSwiss made แล้วก็มีตา Rolex อยู่ด้วยอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อเรือนนี้เพราะว่าเรือนนี้มันเป็นผลิตปีเดียวถูกไหมผลิตมีช่วงเวลาแค่1ปีที่เขาผลิตแล้วเขาก็ไม่ผลิตอีกแล้วไอ้รุ่นปัจจุบันเนี่ยที่เขามีขอบคำว่า Rolex เยอะๆข้างๆเนี่ยมันก็จะได้ลุคที่แบบมีตา Rolex จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้คลีนเท่านี้ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มันค่อนข้างคลีนก็คือไม่ได้มีคำว่า made ไม่ได้มีมงกุฎ Rolex ข้างล่างตรงเลข6เนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีขอบข้างผมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในรุ่นของ Explorer 1 ที่ค่อนข้างคลีนที่สุดเท่าที่เราจะสามารถหาได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมือ2แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวินเทจก็ตามเนาะก็เป็นฟีลประมาณนั้นแหละครับจริงๆอันนี้ Rolex เรือนแรกของผมนะแล้วเราก็ซื้อแล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกในคลิป wish list เราซื้อเพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราแบบอยากซื้อนาฬิกามาใช้แล้วก็ซื้อเก็บเป็นรางวัลให้ตัวเองแล้วกันเนาะแล้วก็น่าจะเป็นกึ่งว่าเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองในปีนี้แต่ว่ามาเร็วหน่อยนะครับล่วงหน้าอันนี้เนี่ยผมได้มาในราคาประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ 210,000 กว่าบาทนะครับประมาณนี้นะครับไปเจอในโพสต์ใน Instagram นะครับที่เขาขายอยู่นะร้านออสการ์นาฬิกาก็สภาพเนี่ยค่อนข้างใหม่มากๆนะทุกคนอันเนี้ยรู้สึกว่าเขาเก็บมาดีมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้เนี่ยก็คือมีใบมีกล่องมีเซตครบเซตเลยฟูลเซตนะครับได้มาในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างคุ้มราคาแหละเพราะว่าผมก็เคยเห็นราคาประมาณนี้แต่ว่าสภาพไม่ได้ดีเท่านี้นะครับอันนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับออกมาแล้วก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่เราแต่งตัวได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวยากจริงๆแล้วผมตอนแรกดูเป็นเรือนที่แบบจะค่อนข้างเดรสกว่านี้เป็นสายพวกสายจูบิลี่หรือว่าเป็นสายหนังนู่นนี่นั่นนะครับตาม wish list ที่เราบอกไปแต่ว่าอันนี้เนี่ยจริงๆมันสปอร์ตกว่าเยอะเลยแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่จริงๆแล้วเราไม่ได้เล็งไว้หรอกแต่ว่ามันแต่งตัวง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างคลาสสิกแล้วอีกอย่างหนึ่ง Explorer ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มันแสดงถึงการค้นพบของมนุษยชาติอะไรประมาณนั้นก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้ว Explorer เนี่ยเขาก็เคลมไปว่ามันก็คือการใส่ขึ้นไปบนเทือกเขาเอเวอเรสต์เนาะจริงๆอันเนี้ยตัวเนี้ยผมก็รู้สึกว่าข้อมือผมมันเป็นข้อมือขนาดเล็กแล้วก็เหมาะกับเรือนที่เป็น36มิลนะครับเดี๋ยวผมใส่ขึ้นข้อให้ดูแล้วกันว่าใส่ออกมาแล้วเป็นประมาณไหนนะครับใส่ออกมาแล้วจะ
ประมาณนี้นะครับข้อมือผมเนี่ย 15.9 เซนนะครับหรือว่าประมาณ16 เซนเนี่ยแหละผมก็รู้สึกว่าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้นาฬิกาที่มันสปอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถใส่ไปได้ถึงพวก38อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นเรือนที่36เนี่ยพอขึ้นข้อออกมาแล้วมันยังดูมีความเป็นเดรสอยู่กึ่งสปอร์ตได้ด้วยนะครับรู้สึกว่าขึ้นข้อแล้วโอเคสวยเลยนะครับไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับรู้สึกว่าแมทช์ลุคได้อยู่เอาจริงๆแล้วผมก็น่าจะไม่ได้พูดดีเทลเยอะแยะเกี่ยวกับนาฬิกาเนาะเกี่ยวกับตัวนาฬิกาจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านนาฬิกานะซื้อมาเพราะว่าชอบแล้วก็ซื้อมาเพราะว่าชอบการแต่งตัวแล้วก็แมทช์ลุคแล้วก็อยากเก็บสะสมนาฬิกาไว้บ้างนะครับถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมมาแมทช์ลุคให้ทุกคนดูคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดว่าผมแต่งตัวแมทช์ลุคกับเรือนนี้เนี่ยเราแต่งตัวยังไงได้บ้างเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นกึ่งสปอร์ตกึ่งเดรสแล้วก็มันค่อนข้างคลาสสิกอันนี้จริงๆแมทช์กับอะไรก็ได้นะผมในความรู้สึกผมมันค่อนข้างง่ายๆดีแต่ว่าก็คงจะไม่ใช่อะไรที่มันเรียบร้อยจนเกินไปเนาะอาจจะต้องเป็นแบบวันสบายๆแต่งตัวแคชชวลหน่อยก็แมทช์ได้นะครับแมทช์สัก2หรือ3ลุคแล้วกันกับเรือนนี้นะครับไปดูกันเนี่ยทุกคนอันนี้คือลุคแรกนะครับผมรู้สึกว่าใส่แบบนี้ก็แคชชวลดีแล้วก็ไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตแต่ว่าเราก็เลือกเป็นลินินกางเกงเราก็เลือกเป็นคอตตอนเนาะอันนี้มันก็เป็นสปอร์ตดีนะครับพอแมทช์แล้วสีมันอยู่ด้วยกันมันก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับสีน้ำเงินสีเขียวอ่อนๆแล้วก็กางเกงคอตตอนสีเบจมันก็ไปด้วยกันได้ง่ายดีนะครับอันนี้เป็นลุคแรกที่ผมรู้สึกว่าชิลๆดีนะครับเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเราใส่แบบนี้มันก็เข้าแล้วมันก็ใส่ได้ง่ายๆดีนะครับอันนี้ก็เป็นลุคแรกเดี๋ยวลุคต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าใส่ให้ลำลองกว่านี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวถ้าเกิดว่าผมแต่งตัวแบบเรียบร้อยกว่านี้เนี่ยเป็นสูทเชิ้ตเนคไทผมก็อาจจะใส่เป็นนาฬิกาที่เป็นเดรสแล้วเดี๋ยวลุคที่3แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาแต่งที่เป็นแบบเชิ้ตไทแต่ว่าเป็นฟิลแบบแคชชวลให้ดูอีกลุคหนึ่งแล้วกันกับเรือนนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเป็นแบบแคชชวลเลยดีกว่าไปโอเคครับทุกคนอันนี้เป็นลุคที่2นะจริงๆตอนแรกผมคิดว่าผมจะใส่เสื้อยืดแต่รู้สึกว่ามีตัวนี้เหมือนกันที่แบบได้ฟิลคล้ายๆเสื้อยืดไม่ได้เรียบร้อยจนเกินไปเพราะว่านาฬิกามันก็มีความแบบไซส์แบบเดรสอยู่ประมาณหนึ่งเนาะแล้วมันก็มีหน้าปัดดำผมก็เลยแมทช์กับกางเกงดำเนาะอันนี้เป็นแบบชิลๆหมวกดำเสื้อสีน้ำตาลแล้วก็กางเกงดำนะครับชิลๆผมรู้สึกอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็เหมาะกับวันหยุดอยู่ประมาณนึงนะแล้วเราก็รู้สึกว่าลุคแบบไม่ได้ต้องแบบเรียบร้อยอะไรมากแต่ก็ยังมีกลิ่นอายของความแบบเทเลอร์มีกลิ่นอายของความแบบเดรสอยู่นิดนึงกับนาฬิกาเนาะผมรู้สึกว่ามันก็ชิลๆดีลุคที่2ประมาณนี้นะครับทุกคนก็รู้สึกว่าใส่กับเสื้อยืดหรือว่าใส่กับแขนสั้นเนี่ยก็ได้อยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าแมทชิ่งง่ายดีไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้นนะเรือนเนี้ยมันไปได้กับจริงๆแทบจะทุกสีเลยนะครับเอาจริงๆก็แค่โยนเข้าไปมันก็เข้าเอาจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสีดำก็อาจจะเข้าเป็นพิเศษเนาะกับลุคต่างๆเนาะทุกคนจริงๆผมยังไม่เคยมาแมทช์ลุคแบบเยอะๆแล้วก็คิดจากนาฬิกาเป็นตัวยืนเหมือนกันเนาะคลิปนี้แหละก็ทำให้ผมได้มานั่งแมทช์ลุคกับเรือนนี้แบบจริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวลองดูลุคต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพยายามเลือกใส่เชิ้ตผูกไทแล้วก็ใส่เรือนนี้ให้มันดูแคชชวลเนาะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงโอเคครับทุกคนลุคที่3นะครับอันนี้เราผูกไทแต่เราก็ยังพยายามทำให้ทุกอย่างมันดูแคชชวลเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ลินินเหมือนตัวแรกนะครับแต่ว่าเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยนะกางเกงผ้าวูแต่ว่าเชิ้ตเราก็ยังเป็นแบบเรียบร้อยเพราะว่ามันเป็นแบบเดนิมเชิ้ตแบบนี้นะครับแล้วก็ไทเราก็ผูกให้มันแบบดูแคชชวลนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ดูแบบว่าเรียบร้อยจ๋าขนาดนั้นนะมันก็ยังมีความเป็นแบบเข้ากันของสีนะเป็นแบบสียีนก็มีความแบบชิลๆประมาณนึงอยู่แล้วก็ผ้าลินินที่แบบไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับบวกกับนาฬิกาที่แบบมันก็กึ่งเดรสกึ่งสปอร์ตชิลๆดีนะครับลุคนี้ไม่ได้ดูแบบแคชชวลจ๋าแล้วก็ไม่ได้ดูเรียบร้อยจ๋านะมันยังดูมีความบาลานซ์กึ่งกลางระหว่างเรียบร้อยกับไม่เรียบร้อยบวกกับนาฬิกาแบบนี้โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะเราลองมาแมทช์ลุคให้ดูนะเป็นรีวิวในสไตล์ผมแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนาฬิกาเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องแมทช์ลุคอาจจะพอช่วยทุกคนได้เนาะไอเดียในการแมทช์ลุคจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือนนี้เนาะแต่ว่าขอแค่เป็นสไตล์ประมาณนี้สปอร์ตประมาณนี้สีประมาณนี้หน้าปัดดำก็แมทช์ลุคประมาณนี้ได้นะครับชิลๆนะทุกคนลองดูครับทุกคนอันนี้เป็นเรือนแรกเอาจริงๆผมอาจจะต้องถืออันเนี้ย
เข้าไปรวมใน wish list แล้วถ้าเกิดว่าพอได้เรือนนี้มาเนี่ยปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีนาฬิกาอีกไหมก็คงดูส่องๆไปเรื่อยๆแหละถ้าเกิดว่าใครคิดว่าผมเหมาะกับเรือนไหนจริงๆพิมพ์มาได้หรือว่าป้ายยามาในเหมือนคลิป wish list ได้นะมีคนป้ายยากันมาเต็มเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แนะนำได้ไปส่องตามๆกันแล้วก็สวยทุกเรือนเลยนะครับแล้วก็คงจะถ้าเกิดว่าเจออันไหนถูกใจก็อาจจะแบบว่าแปะไว้แล้วกันเนาะทุกคนตะไว้แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ได้มาโดยบังเอิญเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นว่าเขามีเข้ามาขายพอดีแล้วก็สภาพสวยมากๆก็เลยโดนมานะครับอันเนี้ยจริงๆสภาพสวยจริงเพราะว่าผมเคยเห็นเรือนอื่นๆแล้วก็มีรอยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่อันเนี้ยรอยน้อยมากแล้วก็สภาพสวยเลยก็เลยได้มานะครับทุกคนถ้าเกิดว่าได้อะไรมาใหม่เดี๋ยวเอามาอัปเดตทุกคนฟังอีกวันนี้ก็มารีวิวเชิงแมทช์ลุคให้ทุกคนดูแล้วกันแล้วก็เหตุผลที่ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อเนาะขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวไงถ้าเกิดว่ามีเรือนไหนหรือว่าครั้งหน้าโดนอะไรเดี๋ยวเอามารีวิวให้ทุกคนฟังครับอันนี้ก็เจ็บเป็นหนักพอสมควรนะถ้าเกิดว่าใครเห็นจากคลิปน้องเป้ซินเจเล่โคเซ็ตวันนั้นแหละวันที่ผมไปช่วยเขาถ่ายลิเบราโน่นั่นแหละวันนั้นคือวันที่ผมไปรับนาฬิกามาเนาะแล้วก็ได้มาอยู่ในถุงที่ทุกคนบอกว่าซื้ออะไรนั่นแหละอันนี้แหละครับก็มารีวิวให้ทุกคนดูแล้วครับได้เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ